โอเคหัวข้อที่7นะการใช้ AI เทคโนโลยีในหุ่นยนต์ฮิวแมนนอยด์นะครับหุ่นยนต์ AI เตรียมขึ้นแท่นแรงงานหรือจะเป็นพาร์ทเนอร์มนุษย์ที่ใครก็แทนไม่ได้ใช่ไหมครับคือหุ่นยนต์กับมนุษย์ก็ควรจะเป็นเพื่อนกันนะครับทำงานด้วยกันนี่คือความคาดหวังในอนาคตนะครับ AI คือ Artificial Intelligence ปัญญาประดิษฐ์ซึ่งก็คือนะฮะโปรแกรมที่ถูกเขียนขึ้นมาและพัฒนาให้มีความฉลาดนะฮะแต่เป็นโปรแกรมมันก็ต้องฉลาดแต่ก็เป็นโปรแกรมที่เอาไปใช้ทำให้ตัวคนอื่นฉลาดด้วยนะมีความคิดความสามารถในการคิดวิเคราะห์วางแผนตัดสินใจได้ประมวลผลจากฐานข้อมูลขนาดใหญ่ได้สามารถดัดแปลงการประมวลผลประยุกต์ให้เป็นไปตามสถานการณ์ต่างๆได้นะฮะ AI ก็เป็นเรื่องเป็นซอฟต์แวร์นะครับที่ทำให้นำมาใช้งานเพื่อให้โปรแกรมที่ถูกเขียนขึ้นมาให้มีความฉลาดคือสามารถทำงานนะฮะแล้วก็ทำในสิ่งที่ว่าโปรแกรมปกติเนี่ยทำไม่ได้นะฮะบทบาทของ AI ก็ทำงานแทนสมองมนุษย์นะฮะทำงานแทนคำพูดของมนุษย์ต้องพูดได้นะทำงานแทนกระทำของมนุษย์ใช่ไหมฮะแต่ AI เนี่ยจะเข้าใจเรื่องอารมณ์หรือเปล่าไม่รู้นะเขาก็ทำเหมือนกับ if นะ if หิวข้าว then ไปหาข้าวกิน if อันตราย then หลีกเลี่ยง if ง่วงนอนก็ไปนอนอย่างเงี้ยมันก็ทำได้แค่นี้นะในปัจจุบันนะหลักๆมันจะเป็นอย่างนี้ทีนี้ artificial intelligence ที่ใช้ในหุ่นยนต์เนี่ยปัญญาประดิษฐ์เนี่ยมันมากกว่านั้นนะฮะมันจะมีเรื่องเกี่ยวกับไอ้กลไกต่างๆเครื่องยนต์หุ่นยนต์กลไกอย่างเงี้ยมีตัวเอฟเฟกเตอร์มีตัวเซนเซอร์นะเพื่อจะรับอินพุตจากสิ่งแวดล้อมเข้ามามีสถาปัตยกรรมของโครงสร้างซึ่งโครงสร้างสถาปัตยกรรมส่วนโครงสร้างเนี้ยมันก็ต้องเหมือนกับมนุษย์ไกลๆนะคือมีข้อต่อมีความสามารถในการเดินได้นะฮะแล้วก็ในการที่เอาอินพุตหลากหลายเข้ามาต้องประมวลผลร่วมกันได้ยังไงถึงจะได้เอาพุตไปควบคุมตัวหุ่นยนต์ประเด็นสุดท้ายมันจะมีความรู้สึกนึกคิดได้อย่างไรบ้างนะฮะเอฟเฟกเตอร์เนี่ยเอฟเฟกเตอร์แล้วก็แอคชูเอเตอร์คือตัวที่จะส่งกำลังส่งสัญญาณไปให้ทำงานนะฮะตัวเอฟเฟกเตอร์คือตัวพูดง่ายๆตัวสุดท้ายของคือตัวแขนในแขนหุ่นยนต์ตัวมือเนี่ยคือเอฟเฟกเตอร์นะฮะคือสามารถทำงานหลากหลายได้ใช่ไหมฮะสามารถหยิบได้นะหรือจะเป็นเอฟเฟกเตอร์เป็นไขควงมันก็เป็นไขควงหมุนเอาอะไรได้ใช่ไหมหมุนได้ทีนี้ไอตัวเอฟเฟกเตอร์เนี่ยมี degree of freedom นะฮะแล้วแต่งานนะฮะอย่าง 6 degree of freedom 6 แกนนะฮะมีความสามารถในการเคลื่อนไหวได้นะฮะไม่ว่าจะเป็นแบบ static นะฮะหรือแบบ dynamic นะฮะสามารถทำงานนะหยิบชิ้นงานหรือทำอะไรกับชิ้นงานได้นะฮะไอตัวแขนไอตัวสุดท้ายของเอฟเฟกเตอร์เนี่ยมันอาจจะมีแบบหมุนโรตารี่นะฮะมีการหมุนหรือแบบพริสเมติกคือเป็นท่อขยับซ้ายขวาอย่างเงี้ยนะฮะพริสเมติกก็ได้นะนี่คือตัวเอฟเฟกเตอร์นะฮะโมชั่นและจริงๆในปัจจุบันก็ทำโมชั่นได้อีกหลายแบบนะฮะแล้วก็เอ็นเอฟเฟกเตอร์คือตัวปลายสุดนะฮะของข้อต่อที่ทำให้ทำงานนะครับอันนี้ก็ในรูปก็เป็นเรื่องเป็นหุ่น4 นิ้วนะฮะของยูท่า MIT Hand คือแขนหุ่นยนต์เนี่ยมันมี4 นิ้วก็ได้3 นิ้วก็ได้ไม่ต้องมี5 นิ้วก็ได้6 นิ้ว7 นิ้ว8 นิ้วก็ได้ใช่ไหมเหมือนกับว่าทำไมเราสร้างเครื่องบินนะเรียนแบบนกทำไมต้องไม่ให้ไอ้ปีกเครื่องบินเนี่ยสามารถขยับขึ้นลงเหมือนนกนะแต่เป็นปีกแข็งทำไมนะฮะฉะนั้นมือก็เช่นเดียวกันก็มือมีได้หลายแบบเซนเซอร์นะฮะก็มีเซนเซอร์หลายแบบนะฮะตั้งแต่เซนเซอร์เรื่องแรงเซนเซอร์เรื่องการสัมผัสผิวนะฮะผิวสัมผัสว่าผิวนุ่มผิวแข็งอะไรเงี้ย
แล้วก็มีเรื่องใช้เสียงในการสะท้อนถึงระยะทางมีการใช้แคมเมราเป็นวิชวลนะฮะเพื่อเห็นเพื่อวิเคราะห์ว่ามันคืออะไรกันแน่นะฮะแล้วก็ proprioceptive ใช่ไหมก็เซ็นเซอร์เฉพาะทางอะไรต่างๆนะที่มีโอเคครับสถาปัตยกรรมนะฮะก็ไอสถาปัตยกรรมระบบเดิมที่เอาใช้ในเรื่องไอทีเนี่ยก็ใช้ไม่ได้นะฮะมันต้องเป็นสถาปัตยกรรมแบบใหม่ behavior based architecture คือพฤติกรรมตามbehavior คือพฤติกรรมมนุษย์นะครับพฤติกรรม based architecture นะอันนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะฮะพวกเราที่ศึกษาเรื่องไอทีมาก็จะคุ้นเคยแต่ architecture คอมพิวเตอร์นะฮะ client server นะฮะหรือเป็นแบบโมบายหรืออะไรก็ตามใช่ไหมนี่เป็นพฤติกรรมสถาปัตยกรรมตามพฤติกรรมโอเคฉะนั้นมัน input คือ sensor output คือ actuator เอา input ก่อนนะฮะของเรา classical คือ input คือ data output ก็เป็น data ที่สรุปแล้วอะไรเงี้ยไปทำงานนี่เป็น input เป็น sensor จากสิ่งแวดล้อมนะจากที่ต่างๆ output ก็ actuator ที่จะไป effector คือทำให้ตัวชิ้นงานทำงานได้นะฮะโดยในภายในเนี่ยก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับ reason about behavior of object ใช่ไหมฮะก็ต้องว่าไอ้พฤติกรรมที่เกี่ยวกับ object นั้นนะมันควรจะเป็นอย่างไรนะแล้วก็ต้องเข้าใจว่าอันนั้นคือ object อะไรด้วยใช่ไหมฮะแล้วก็มี map นะฮะคือความสัมพันธ์ในชิ้นส่วนต่างๆเป็นว่าไอ้ object เนี่ยเกี่ยวข้องกับอะไรบ้างอะไรที่ต้องหลีกเลี่ยงอะไรที่ต้องทำงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็มีความซับซ้อนในเชิงนี้ทั้งหมดนี้ที่ภายในเนี่ย reason identify build avoid พวกเนี้ยมันเป็นซอฟต์แวร์ที่อยู่ภายในนะครับในเรื่องนี้ information และคือข้อมูลต่างๆในระบบหุ่นยนต์เนี่ยมันเป็น hierarchical นะฮะมันตั้งแต่ raw data ข้อมูลดิบๆแสงเข้ามาเสียงเข้ามากลิ่นเข้ามานะฮะเรามีประสาทสัมผัสอะไรก็ได้เข้ามาหมดเลยนะฮะแล้วก็มี cognitive feature นะเข้าใจว่าสิ่งที่เข้ามามันคืออะไรนะมันเป็นสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมเป็นโน่นเป็นนี่อะไรเนี่ย cognitive นะคือสิ่งที่เรา perceive เห็นคิดได้แต่มันยังไม่เป็นคอนเซปต์นะฮะมันยังไม่มีความหมายใช่ไหมมันเป็นสิ่งที่คอนเซปต์มันเป็นคล้ายๆหลังคามันสามเหลี่ยมคล้ายๆหลังคามันจะเป็นหลังคาเปล่าอะไรเงี้ยมันสิ่งที่เข้ามาเนี่ยมันสามารถเคลื่อนไหวได้ใช่ไหมมีการเคลื่อนไหวอย่างเงี้ยนะนี่มันยาวนี่สั้นอะไรเงี้ยมันเกิดคอนเซปต์ขึ้นนะฮะจากนั้นเราก็ฟอร์ม simple concept ก่อนนะมันเป็นบ้านมันเป็นรถมันเป็นโคนอย่างเงี้ยเป็นคอนเซปต์ขึ้นมาก่อนใช่ไหมฮะที่ง่ายๆที่เราเข้าใจได้จากนั้นเนี่ยก็จะต้องมีความสัมพันธ์ระหว่างคอนเซปต์ว่าไอ้สิ่งที่เข้ามาเนี่ยเป็นบ้านนะฮะมีกี่ประตูอยู่ที่ไหนนะมันมีรถอยู่หน้าบ้านเนี่ยความสัมพันธ์ของ environment เนี่ยอันนี้ยากขึ้นนะฮะในการที่จะเอาสิ่งที่เราสัมผัสออกมาเป็นชิ้นส่วนประกอบขึ้นมาเป็นชิ้นส่วนที่มีความหมายชิ้นส่วนที่ความหมายมีความสัมพันธ์นะเกิดการตีความนะฮะที่ลึกขึ้นที่มนุษย์เข้าใจได้นะครับโอเคแล้วก็ไฮรักีเนี่ยนะฮะอย่างที่บอกนะเกิดจากพวกสิ่งที่เราเกิดขึ้นนะมีอีเวนต์ด้วยอย่าลืมนะอีเวนต์แล้วก็มีคุณสมบัติของสิ่งต่างๆด้วยเช่นภูเขามันต้องสูงใช่ไหมฮะฤดูเวลานี่ธันวาคมมันต้องหนาวอย่างเงี้ยมันมีเซนส์ของมันนะมีทีบิวของมันนะฮะแล้วก็จากนั้น visual sense ในสิ่งที่เราตีความว่ามันคืออะไรนะจาก external world มาสู่ internal world ใน processing ของเราจากนั้นเราก็มีการทำในสิ่งที่เรียกว่า abstraction นะว่าไอ้สิ่งที่เราเห็นเนี่ยมันรีเลทกับอะไรบ้างในสิ่งที่เรารู้จาก cognitive จำได้นะก็ขึ้นไปเป็นชั้นๆขึ้นมาเป็นชั้นๆเป็นคอนเซปต์มันเป็นหลังคานะมันมีเคลื่อนไหวนะมันมีความยาวลักษณะความยาวต่างกันไปนะโอเคมันเป็นบ้านใช่ไหมมันเป็นการที่ออกมาจากบ้านใช่ไหม
มันเป็นบ้านที่มีความสูงใช่ไหมอะไรเงี้ยโอเคแล้วก็ตีความต่อไปเป็น synthesize เป็นคอนเซปต์ที่มีความสัมพันธ์กับสิ่งอื่นใช่ไหมฮะโอเคไปครับ